นนี่เดินเล่นแสงบ่ายส่องตรอกเล็กๆร้านเก่าเงียบเหงาชวนให้สงสัยก้าวเข้าไปอากาศหนักอึ้งเหมือนว่ามีบางอย่างกดดันความรู้สึกเก่าๆความมุ่งมั่นความโลภแรงกล้าภาพซ้อนดังก้องในใจเรนนี่สับสนกระวนกระวายนี่คืออะไรนะมันไม่ใช่ผีแต่เหมือนวิญญาณจิตที่ยังอยู่ไม่ไปไหนเรนนี่รีบออกสู่แสงสว่างหอบหายใจมองย้อนไปร้านนั้นยังคงสะท้อนความทรงจำความรู้สึกไม่สิ้นสุดจริงหรือที่มันยังคงอยู่